ความต้องการพลังงานอันไม่รู้จบของมนุษย์จึงเกิดการแข่งขันค้นหาและผลิตแท่นขุดเจาะน้ำมันและก๊าซธรรมชาติสิ่งประดิษฐ์ทางวิศวกรรมที่มีความซับซ้อนและยิ่งใหญ่จนไม่น่าเชื่อกระบวนการสำคัญอันดับแรกในการผลิตพลังงานที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้และนี่คือ5อันดับสุดยอดแท่นขุดเจาะน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติเฮอร์เบเนียแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มขุดเจาะน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกอันดับ 5 จาก ExxonMobil สหรัฐอเมริกามีน้ำหนักมากถึง 750,000 ตันใช้คอนกรีตเสริมเหล็กจำนวนมหาศาลแพลตฟอร์มสูง120 เมตรส่วนใต้น้ำลึกกว่า122 เมตรงบประมาณในการก่อสร้างสูงถึง 14,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐมีถังเก็บน้ำมันดิบ 1.2 ล้านบาร์เรลโครงสร้างที่ทนต่อการชนของก้อนน้ำแข็งแห่งแรกของโลกสามารถตรวจจับการเคลื่อนไหวของน้ำแข็งที่เข้ามาได้ตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันออกของแคนาดากำลังการผลิตกว่า 150,000 บาร์เรลต่อวันโทรเอสร้างโดยบริษัทเชลในปี 1991 งบประมาณกว่า 650 ล้านดอลลาร์สหรัฐในเวลานั้นฐานและดาดฟ้าถูกสร้างขึ้นแยกกันสร้างจากคอนกรีตเสริมเหล็กอันแข็งแกร่งตั้งอยู่นอกชายฝั่งตะวันตกของประเทศนอร์เวย์โครงสร้างทางวิศวกรรมที่ยิ่งใหญ่และซับซ้อนที่สุดในประวัติศาสตร์โครงสร้างใต้น้ำลึกถึง 472 เมตรสูงมากกว่าตึก Empire State โครงสร้างด้านบน 368 เมตรกลายเป็นวัตถุที่ใหญ่ที่สุดที่เคยถูกเคลื่อนย้ายโดยมนุษย์โอลิมปัสมาบีจากบริษัทเชลแพลตฟอร์มขุดเจาะแบบลอยน้ำในทะเลลึกที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่บริษัทเคยสร้างลำตัวถูกสร้างขึ้นในประเทศเกาหลีใต้และเริ่มใช้งานในปี 2014 น้ำหนักกว่า 120,000 ตันมากกว่า Boeing 747-300 ลำรวมกันตั้งอยู่ในอ่าวเม็กซิโกที่ความลึกกว่า 944 เมตรมีความสูงถึง 124 เมตรพื้นที่รวมกว่า 340,000 ตารางฟุตกำลังการผลิต 100,000 บาร์เรลต่อวันเพอร์เรโดสปาแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มแบบลอยน้ำที่ลึกที่สุดในโลกที่ความลึกประมาณ 2.4 กิโลเมตรโดยบริษัทเชลกำลังการผลิตสูงสุด 100,000 บาร์เรลต่อวันโครงสร้างสูง 267 เมตรสูงเกือบเท่าหอไอเฟลน้ำหนักกว่า 55,000 ตันออกแบบมาเพื่อทนต่อพายุเฮอริเคนเป็นแท่นขุดเจาะที่มีประสิทธิภาพมากที่สุด
เบอร์เคตแพลตฟอร์มแพลตฟอร์มขุดเจาะน้ำมันที่ใหญ่ที่สุดในโลกประกอบด้วย Exxon Mobil ของสหรัฐญี่ปุ่นรัสเซียและอินเดียผลิตน้ำมันได้กว่า 12,000 ตันต่อวันขนาด 200,000 ตันด้วยงบประมาณกว่า 12,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐถูกออกแบบมาเพื่อใช้งานในสภาพอากาศที่หนาวเย็นของอาร์กติกเซอร์เคิลทำงานได้แม้ในขณะอุณหภูมิติดลบ 44 องศาเซลเซียสก้อนน้ำแข็งหนากว่า 2 เมตรไม่สามารถสร้างความเสียหายกับโครงสร้างได้ทนต่อแผ่นดินไหวขนาด 9 และทนขึ้นสูงถึง 18 เมตรสูง 105 เมตรกว้าง 60 เมตรโครงสร้างใต้น้ำลึก 144 เมตรเกือบเท่ากับอาคารสูงกับ 50 ชั้นขุดเจาะได้ลึกกว่า 7 กิโลเมตรเคยสงสัยกันหรือไม่ครับว่าน้ำมันและก๊าซธรรมชาติถูกนำขึ้นมาเป็นพลังงานที่สำคัญของโลกได้อย่างไรถ้าอยากทราบกันแล้วติดตามรับชมต่อเลยครับเบื่อไหมกับปัญหาคอมช้างั้นต้องนี่ Deva SSD ติดตั้งแทนฮาร์ดดิสก์ตัวเดิมของคุณรับประกัน 5 ปีส่งฟรีทั่วไทย Deva Natural คอมไทยระดับโลกช่วงนาสาระปิโตรเลียมคือสารประกอบไฮโดรคาร์บอนจากซากพืชและซากสัตว์ถูกทับถมกันด้วยชั้นกรวดและทรายผนวกกับความร้อนใต้พิภพจนกลายเป็นน้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติขั้นตอนการสำรวจหาและพัฒนาแหล่งปิโตรเลียมมีดังนี้ 1. การสำรวจทางธรณีวิทยาโดยอาศัยภาพถ่ายทางอากาศและวัดแนวทิศทางความเอียงของชั้นหินเพื่อคณิหาแหล่งกักเก็บปิโตรเลียม 2. การสำรวจทางธรณีฟิสิกส์สำรวจหาโครงสร้างของหินดังนี้ 1. วิธีวัดค่าสนามแม่เหล็ก Magnetic Survey 2. วิธีการวัดคลื่นความสั่นสะเทือน Seismic Survey เพื่อดูความหนาของชั้นหินดูโครงสร้างของชั้นหินเบื้องล่างออกมาในภาพ2มิติและ3มิติ 3. วิธีวัดค่าแรงดึงดูดของโลก Gravity Surveyการเจาะสำรวจหัวเจาะหมุนสกัดชั้นหินลงไปหลาย10ชั้นลึกลงไปกว่า4กิโลเมตรใช้เวลา 2-3 เดือนในการเจาะให้ถึงเป้าหมายโดยจะใช้น้ำโคลนซึ่งเป็นสารผสมพิเศษสารนี้จะถูกสูบอัดลงไปในก้านเจาะเพื่อทำหน้าที่เป็นวัสดุหล่อลื่นและลดการพังของชั้นหินและลำเลียงเศษดินขึ้นมาและยังป้องกันไม่ให้น้ำมันดิบและก๊าซธรรมชาติดันขึ้นมาจากปากหลุมก๊าซธรรมชาติจะถูกลำเลียงไปตามท่อไปยังโรงแยกก๊าซเพื่อนำผลิตภัณฑ์ต่างๆขนส่งต่อไปน้ำมันดิบจะถูกบรรทุกใส่เรือขนส่งเพื่อไปที่โรงกลั่นน้ำมันผลิตภัณฑ์ที่ได้จะถูกขนส่งต่อไปเช่นกันเป็นยังไงกันบ้างครับกับเรื่องราวในวันนี้หวังว่าคงมีประโยชน์ไม่มากก็น้อยถ้าคุณชอบอย่าลืม1 คอมเมนต์และกดไลค์ให้ถึง 5,000 ไลค์เพื่อให้เรามีกำลังใจทำคลิปต่อๆไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับYeah.